ต่อกรณีการออกมาให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่บอกว่าไม่ขัดข้องที่จะให้คุณอภิสิทธิ์นั่งในตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญผมก็สนับสนุนแนวความคิดของพลเอกประยุทธ์และก็เชื่อว่าท่านก็รู้ดีว่าคุณอภิสิทธิ์มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพในการทำงานเพราะว่าครั้งหนึ่งท่านพลเอกประยุทธ์ก็เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณอภิสิทธิ์มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีก็คือว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะส่งสัญญาณไปยังพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเพียงพรรคเดียวเท่านั้นนะครับที่ยังมีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับการเป็นประธานคณะกรรมาธิการของคุณอภิสิทธิ์นะครับแล้วก็ในส่วนของพลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ควรที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรไปดำเนินการผมก็เห็นด้วยว่าเริ่มต้นของการตั้งญัตตินี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้มีส่วนมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็คือว่าสัดส่วนในส่วนของกรรมาธิการที่เป็นสัดส่วนของครม.ก็ไม่ควรที่จะมีเอาสัดส่วนครม. 12 คนนี้ไปกระจายแจกจ่ายให้กับพรรคฝ่ายรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมก็เรียนว่าทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์ได้ส่งสัญญาณไปยังพรรคพลังประชารัฐถ้าพลเอกประยุทธ์มีความจริงใจนะครับไม่ปากว่าตาขยิบก็อยากจะเชิญแกนนำพรรคพลังประชารัฐมาพูดคุยกันถ้ามีการพูดคุยเป็นไปได้มีการลงตัวและก็สนับสนุนให้คุณอภิสิทธิ์เป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้ผมก็เชื่อว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความปรองดองของความสมานฉันท์ของบ้านเมืองอย่างแท้จริงครับต่อกรณีการออกมาให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่บอกว่าไม่ขัดข้องที่จะให้คุณอภิสิทธิ์นั่งในตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญผมก็สนับสนุนแนวความคิดของพลเอกประยุทธ์และก็เชื่อว่าท่านก็รู้ดีว่าคุณอภิสิทธิ์มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพในการทำงานเพราะว่าครั้งหนึ่งท่านพลเอกประยุทธ์ก็เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณอภิสิทธิ์มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีก็คือว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะส่งสัญญาณไปยังพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเพียงพรรคเดียวเท่านั้นนะครับที่ยังมีท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับการเป็นประธานคณะกรรมาธิการของคุณอภิสิทธิ์นะครับแล้วก็ในส่วนของพลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ควรที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรไปดำเนินการผมก็เห็นด้วยว่าเริ่มต้นของการตั้งญัตตินี้ขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้มีส่วนมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็คือว่าสัดส่วนในส่วนของกรรมาธิการที่เป็นสัดส่วนของครม.ก็ไม่ควรที่จะมีเอาสัดส่วนครม. 12 คนนี้ไปกระจายแจกจ่ายให้กับพรรคฝ่ายรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมก็เรียนว่าทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์ได้ส่งสัญญาณไปยังพรรคพลังประชารัฐถ้าพลเอกประยุทธ์มีความจริงใจนะครับไม่ปากว่าตาขยิบก็อยากจะเชิญแกนนำพรรคพลังประชารัฐมาพูดคุยกันถ้ามีการพูดคุยเป็นไปได้มีการลงตัวและก็สนับสนุนให้คุณอภิสิทธิ์เป็นประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้ผมก็เชื่อว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความปรองดองของความสมานฉันท์ของบ้านเมืองอย่างแท้จริงครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ